หลังจากที่ก่อนหน้ามีกระแสข่าวสะพัดผู้นำรัสเซียสั่งปลดผู้บัญชาการกองทัพเรือล่าสุดสื่อรัฐบาลยืนยันว่าขณะนี้กองทัพเรือรัสเซียมีผู้บัญชาการคนใหม่แล้วโดยสำนักข่าว RIA ของรัสเซียรายงานว่าพลเรือเอกอเล็กซานเดอร์มอยซีเยฟอดีตผู้บัญชาการกองเรือทางตอนเหนือของรัสเซียได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรักษาการผู้บัญชาการกองทัพเรือแทนพลเรือเอกนิโคลายเยฟมีนอฟที่ถูกปลดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยมอยเซเยฟได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในวันเฉลิมฉลองเรือดำน้ำที่ท่าเรือคอนสตัดใกล้กับเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กสำหรับพลเรือเอกมอยซีเยฟซึ่งกำลังจะมีอายุครบ62ปีในวันที่16เมษายนนี้จบการศึกษาจากวิทยาลัยภาพยนตร์ในเมืองคาลินินกราดและศึกษาต่อในสถาบันเทคนิคนาวีของรัสเซียโดยเริ่มรับราชการในหน่วยช่างทหารเรือก่อนจะย้ายไปทำงานด้านการสู้รบเคยประจำการบนเรือดำน้ำนิวเคลียร์มานานกว่า29ปีและได้รับเครื่องราชชั้นวีรบุรุษแห่งรัสเซียซึ่งเป็นรางวัลทางทหารสูงสุดของประเทศนอกจากนี้โมเชเยฟยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรักษาการผู้บัญชาการและผู้บัญชาการกองเรือทะเลดำในปี 2018 จากนั้นก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการกองเรือทางตอนเหนือในปี 2019 ก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งในปัจจุบันก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพลเรือเอกนิโคลายเยฟมีนอฟอดีตผู้บัญชาการกองเรือรัสเซียที่อยู่ในตำแหน่งนี้มา5ปีตั้งแต่ปี 2019 ได้ถูกประธานาธิบดีปูตินสั่งปลดออกจากตำแหน่งซึ่งการปลดครั้งนั้นเป็นการแสดงให้เห็นชัดถึงความล้มเหลวของรัสเซียที่ปล่อยให้ยูเครนสามารถโจมเรือรบรัสเซียในทะเลดำได้แม้ว่าการโจมตีตอบโต้ของยูเครนเมื่อปีที่แล้วในภาคตะวันออกและทางใต้ของยูเครนจะล้มเหลวอย่างมากแต่การโจมตีบนคาบสมุทรไครเมียและการโจมตีกองเรือทะเลดำนั้นได้ผลอย่างไม่คาดคิดสำหรับยูเครนนั้นไม่ได้มีกองทัพเรือที่มั่นคงมาก่อนตั้งแต่ช่วงเริ่มสงครามแต่ยูเครนก็ค่อยๆตอบโต้รัสเซียด้วยการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลและยังใช้โดรนทางทะเลด้วยจนเป็นผลให้รัสเซียต้องถอนกองเรือในทะเลดำส่วนใหญ่ออกจากฐานหลักเซวาสโทโพในไครเมียไปยังท่าเรือโนโวรอสซิสในภูมิภาครัสโนดาของรัสเซียซึ่งอยู่ห่างไกลจากแนวชายฝั่งของยูเครนแทนทั้งนี้ยูเครนเชื่อว่า1 ใน 3ของกองเรือทะเลดำที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นกลุ่มที่ทรงพลังของรัสเซียซึ่งมีจำนวนเรือก่อนเกิดสงครามอยู่80ลำได้ถูกทำลายลงในระยะเวลา2ปีแห่งความขัดแย้งและล่าสุดยูเครนก็ใช้โดรนทำการโจมตีเรือลาดตระเวนของกองทหารรัสเซียได้สำเร็จเมื่อช่วงต้นเดือนนี้ด้วยรายงานข่าวของ IRAนับเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการที่รัสเซียยืนยันการเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการทหารเรือซึ่งถือเป็นหนึ่งในความเปลี่ยนแปลงทางทหารในระดับโครงสร้างครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งท่ามกลางภาวะสงครามกับยูเครนที่ยืดเยื้อมานานกว่า2ปีขณะที่เมื่อวานนี้นายเซอร์เกย์นาริชกินหัวหน้าฝ่ายข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซียอ้างว่ารัฐบาลฝรั่งเศสกำลังจะหาทางส่งทหารกลุ่มแรกประมาณ 2,000 นายเข้าสู่สมรภูมิยูเครนหลังจากประธานาธิบดีมาครงแห่งฝรั่งเศสระบุว่ายังมีความเป็นไปได้ที่ชาติตะวันตกกำลังจะส่งกำลังพลของตัวเองเข้าร่วมรบโดยนาริชกินระบุว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีมาครงไม่ต้องการให้แผนการดังกล่าวถูกเปิดเผยในเวลานี้ขณะที่กองทัพฝรั่งเศสกังวลว่าหากส่งทหารเข้าไปปฏิบัติการในยูเครนจริงก็เป็นเรื่องยากที่จะรอดพ้นจากสายตาของรัสเซียหลังจากที่สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนเข้าสู่ปีที่3ซึ่งไม่มีท่าทีว่ายูเครนจะชนะโดยนายเซอร์เกย์เดมเชนโกสสจากพรรครับใช้ประชาชนซึ่งเป็นพรรคของประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวกับสถานีข่าวของยูเครนว่าเซเลนสกี้ได้รวบรวมอำนาจจำนวนมากไว้อยู่ในมือของเขาแล้วและทำการตัดสินใจส่วนใหญ่ในนามของรัฐบาลซึ่งสถานการณ์ที่ตัดสินใจก็สมเหตุสมผลและก็ไม่ได้หมายความว่ายูเครนจะเป็นเผด็จการแต่ยูเครนก็อาจจะเป็นต้องรวมทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวซึ่งนั่นก็เป็นไปได้เดมเชนโกกล่าวต่อว่าปัจจุบันนั้นยูเครนเรียกระบบการเมืองของตนว่าเป็นประชาธิปไตยแต่ในช่วงสงครามบางครั้งผู้คนก็พูดว่าวิธีเดียวที่ประเทศจะได้รับชัยชนะก็คือการเป็นรัฐเผด็จการโดยสำหรับประเทศและประชาชนนั้นเผด็จการมักหมายถึงแง่ลบแต่สิ่งนี้อาจช่วยเอาชนะศัตรูได้อย่างไรก็ดีเดมเชนโกก็ไม่ได้ระบุว่าเขาสนับสนุนแนวทางนี้เป็นการส่วนตัวหรือไม่แต่อ้างเพียงว่าชาวยูเครนรักเสรีภาพมากเกินไปที่จะยอมรับชีวิตภายใต้เผด็จการ
มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ